วันนี้เราพบกับช่องตะหลิวน้อย ตะหลอยนิวมาฝากมากินมะม่วงกันนะคะขยับไปเลยขยับมาตรงนี้หน่อยไม่ค่อยเห็นอ่ะอะไรอุ้ยก็ตั้งอย่างนี้สิให้มันเห็นอันนี้ด้วยมาดูจ้าใครอยากกินเนี่ยกดไลค์เยอะๆค่ะกดไลค์ให้ถึง100 ไลค์1,000 ไลค์กดไลค์ให้ถึง5 ไลค์พอค่ะซับสไครต์ให้ถึง10 ไลค์เราจะแจกสกุตตี้ฟันไม่ดีป่ะฟันโยกค่ะเราทำมันกินแม่ชัยหอมไหนบอกว่าอยากกินไงลืมเอาอะไรมาน้ำใครเป็นผู้ชายจะเอาอะไรน้ำอร่อยมากนี่คือมันหวานน้ำมาอีกมันหวานเราบ้านเราจะไม่ให้วิ่งเนาะฟันจะหลุดค่ะตรงไหนฟันโยกฟันยางแต่กล้องของเราก็คือล้อรถคุณเล็กอีใจพูดล้อรถน่าเกลียดเกลียดเห็นไหมน้ำหูไหลชัดเลยแต่กล้องของเราคือล้อรถนี่นะโอ้ยพูดล้อรถเราลืมอัดคลิปตอนที่เราไปเที่ยวใช่คือว่าพัทยา2ใช่เล่นน้ำด้วยสนุกมากคนนี้ไม่ได้ไปนะไปเพื่อเขาไม่ไปแค่ตอแหลอยากตอแหลคนดูไปอยู่เลยไปบางแสน2ไปบางแสนเลยจะเราพูดถึงพัทยา2พัทยามันก็อยู่ใกล้บางแสนใกล้ตรงไหนโคตรไกลไม่มีอะไรมองไม่มีอีกแล้วของพี่น้ำฟันโยกมันจะหักติดปากเลยทุกคนเคยไปทะเลไหมเคยไม่ไม่เคยไปบ้าน กับ น ใคร อกเลยตะเหลือตอนอีตาหนูยังไม่เกิดน่ะแม่พาเชไปอุ้ยฟังหลังนี้พร้อมกันเห็นหน้าตาหลิวเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้ทำไมไม่ฝานคะมีเรื่องผ่านจะไปฝากให้เอานี้ไปฝานด้วยเอาจานไปด้วยเอาจานไปฝานด้วย
ได้โอ้ยต่อแม่โดนมาละออนนี่เองมันไม่ออกมันต้องตัดมากินสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe บ๊ายบาย